เมื่อพระคัมภีร์เตือนเราไว้แล้วว่าในวาระสุดท้ายจะเกิดพายุลูกเห็บยักษ์และจะใหญ่กว่าที่เห็น50 เท่าและลูกเห็บใหญ่ก็ตกจากฟ้าลงมาบนตัวคนทั้งหลายแต่ละก้อนหนักประมาณ50 กิโลกรัมพระธรรมวิวรณ์บทที่16ข้อ21กลับใจมาหาพระเจ้าเถิดอย่ารอให้ถึงวันนั้นเลย